วัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับแฟนๆ Blue Quincy ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาใน Tutorial FL Studio นะครับอย่างที่ขอเข้ามานะครับอันนี้จะเป็น Playlist สำหรับ FL Studio เลยก็จะสอนในการทำเพลงทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเพลงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมาะสำหรับมือใหม่นิดนึงแต่ว่าใครที่เป็นแล้วเนี่ยก็พยายาม follow along ก็ได้เพราะว่าตามสไตล์ผมนะครับผมก็จะสอนในสิ่งที่คุณควรจะรู้สิ่งที่คุณไม่ต้องรู้เนี่ยผมก็จะข้ามไปนะครับก็จะสอนในเบสิกเลยนะครับผมสำหรับการทำเพลงทั้งหมดFL Studio นะครับเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ทำเพลงจะเหมาะไปทางบีทมากกว่าเพราะว่าเสียงอะไรที่เขามีต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างให้ความเป็นอนาคตอะความฟิวเจอริสติกนะครับก็จะเหมาะสำหรับการทำเพลงมากหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้ครับเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะเจอ3หน้าหลักๆอันนี้จะเป็นส่วนที่เอาไว้ browse เสียงก็สิ่งที่พวกคุณจะมีตอนแรกก็จะมีตัวนี้นะครับมาลองคลิกตัวนี้ดูอันนี้ก็จะเป็นเสียงทั้งหมดที่มีในโปรแกรมนะครับผมจะลองกดดรัมแล้วก็สามารถกดคลิกว่าเสียงไหนให้ลักษณะเป็นยังไงนะครับเนี่ยมันก็จะเพลย์ให้เราเลยมันเหมือนการทำอาหารนะครับอันนี้เป็นวัตถุดิบของเราพอเรามีวัตถุดิบแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาวัตถุดิบโยนเข้าเขียงเข้าอะไรอย่างนี้เพื่อเตรียมอาหารนะครับสมมติผมชอบเสียงนี้ผมก็โยนเข้ามาผมกดครั้งหนึ่งครับแล้วก็โยนเข้ามาในนี้จะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ1 ใน 4ตัวนี้ผมมีเค้กแล้วผมต้องการไฮแฮทนี่แล้วกันต่อไปผมต้องการสแนร์ครับโอเคเนี่ยก็พอเรามี3ตัวนี้แล้วครับผมก็เอาตัวนี้ออกดีกว่าต่อไปครับอันนี้คือเขียงของเราถูกไหมเรามีวัตถุดิบแล้วเราเอาวัตถุดิบเข้ามาอยู่ในเขียงก็จะมี3ตัวนี้ชื่อมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราใส่ไว้นะครับเราก็สามารถเขียนได้ประมาณนี้ผมจะลองเขียนมั่วๆดูนะก็กด Space Bar นะครับเพื่อ play นะครับก็ผมก็ได้เป็นบีทประมาณนี้คราวนี้เนี่ยเรามีสิ่งที่อยู่ในเขียงของเราแล้วถูกไหมครับเราต้องการส่วนที่เป็นส่วนที่ทำอาหารจริงๆก็จะเป็นส่วนนี้ครับวิธีการเรียกแต่ละหน้าก็คือผมก็จะมากดตรงเนี้ยมันก็คือ3ปุ่มนี้นะครับก็ถามว่าหน้าไหนคือหน้าไหนเอาจริงๆครับเวลาผมทำเพลงเนี่ยผมก็จะกดมั่วๆตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะครับอันนี้คือจริงๆเลย พอเรามีหน้านี้แล้วนะครับสังเกตว่าตรงนี้ผมอยู่ที่ pattern 1นะครับผมมันเขียนว่า pattern 1อยู่ผมก็จะกดครั้งหนึ่งมันก็จะเข้ามานะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำไปในเขียงของเราเมื่อกี้พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยผมจะมากดตรงนี้ครับผมกด song นะครับมันจะมีอยู่2แบบก็คือ pattern กับ song pattern นี่ก็คือส่วนที่เราทำในเขียงมันก็จะเล่นในนี้ให้ถูกไหมถ้าเป็นซองเนี่ยมันก็จะเล่นในภาพรวมทั้งหมดเห็นไหมเคอร์เซอร์ตัวนี้ก็จะวิ่งเปรียบเทียบเหมือนหม้อหุงข้าวอะไรพวกนี้นะครับก็ตัวนี้เป็นสีแดงข้าวยังไม่สุกถูกไหมพอข้าวสุกแล้วก็มาเล่นที่หน้าใหญ่นะครับเปรียบเทียบอะไรของผมเนี่ย ก็เนี่ยครับเหมือนข้าวยังไม่สุกถูกไหมมันก็คือยังไม่เสร็จก็ยังอยู่ในเขียงอยู่นะครับถ้าเกิดเสร็จแล้วมันก็เข้ามาอยู่ในหน้านี้หน้าใหญ่นะครับก็พยายามอธิบายให้ง่ายๆนะครับถ้าเกิดเข้าใจมากขึ้นก็ดีครับถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ไม่ต้องสนใจนะครับอันดับต่อไปครับพอเรามีอันนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเสียงอื่นด้วยถูกไหมมันก็จะไม่ใช่เสียงกลองอย่างเดียวผมสามารถมากดตรงนี้ครับตรง pattern 1เนี่ยผมกดแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับก็มันก็จะเป็น pattern 2ให้เราสังเกตว่าสิ่งที่อยู่ในนี้นะครับมันก็จะหายไปอันนี้ก็คือเขียงใหม่ของเรา pattern 1ยังอยู่นะ pattern 2โอเคเขียงใหม่ของเรานะครับคราวนี้เนี่ยเรามีไอ้พวกนี้แล้วเราอยากได้เป็นผมมากดตรงนี้ครับกด add แล้วก็ FL keys
สามารถกดได้ผมจะเอาเป็นเสียงโรสแล้วกันโอเคคราวนี้นะครับผมจะกดคลิกขวาตรงนี้แล้วก็เปียโนโรครับหลายๆคนอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นเปียโนโรเราก็สามารถเขียนได้ปกติเลยก็สังเกตว่าอันนี้มันอยู่ในซองอยู่มันก็จะไปเล่นที่หน้าใหญ่ของเรามันยังไม่มีแพทเทิร์น2ถูกปะเราก็มากดตรงนี้กลับไปตรงนั้นก่อนมันก็จะเล่นให้นะครับผมก็ลองเขียนดูผมลองเขียนมั่วๆดูนะครับโอเคคราวนี้เนี่ยผมมาที่หน้าใหญ่ครับผมอยู่ที่แพทเทิร์น2ถูกไหมตรงนี้อยู่ที่แพทเทิร์น2นะผมก็กดครั้งหนึ่งมันก็จะเข้ามานะครับผมโอเคพอเสร็จแล้วผมก็จะมาอยู่ที่ซองโหมดเพื่อที่จะเล่นหน้าใหญ่นะครับลองกดดูนี่แหละครับก็คือวิธีการทำเพลงจริงๆมันมีแค่นี้จริงๆนะครับ ง่ายมาโอเคมาทบทวนกันดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุดิบของเรานะครับผมก็จะเป็นเสียงต่างๆเราสามารถเอาเสียงพวกนี้เนี่ยเข้ามาใส่ในเขียงของเราเขียงก็คือตรงนี้นะครับผมมาแพทเทิร์น1ก่อนนะเราก็จะกดแล้วก็ลากเข้าไปใส่ได้นะครับคราวนี้เนี่ยพอเรามีสิ่งที่อยู่ในเขียงเราก็สามารถมาที่กระทะของเราเขียงที่1ใส่เข้าไปมาดูเขียงที่2กันเขียงที่2นะครับผมก็เขียนเป็นโนโรไว้โดยเขียนมั่วๆเอาแล้วก็ออกมามันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้เราก็มาที่กระทะของเราเป็นแพทเทิร์น2อยู่นะครับเขียงที่2ใส่ไปผมลืมบอกว่าเวลาที่เรากดอย่างเราอยู่ในหน้าเนี่ยนะครับเราไปกดเนี่ยแพทเทิร์น1เนี่ยตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนตามนะครับพอเราไปกดแพทเทิร์น2มันก็จะเปลี่ยนนะครับผมเราไม่ต้องมาเสียเวลาหมุนหานะครับเพราะหลักๆมันคือการก๊อปแล้วก็วางอยู่แล้วแล้วก็กดแพทเทิร์น1กดตัวนี้เป็นแพทเทิร์น2แล้วก็กดนึกออกไหมฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วลองทำเบสด้วยดีกว่าผมก็จะมาที่เขียงของผมนะครับการทำเบสเนี่ยก็ผมก็จะมาอีกแพทเทิร์นหนึ่งนะครับแพทเทิร์น3เคลียร์เขียงของเราก่อนเอาเขียงใหม่นะผมใส่กด add นะครับแล้วก็มาที่นี่แล้วกัน citrus ผมชอบตัวนี้มากเลยวิธีการหาเสียงนะครับก็คือกดตรงนี้แล้วก็ preset นะครับผมมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะครับแล้วก็เอาเสียงที่เราชอบกดซึ่งเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่จะทำให้คีย์บอร์ดในคอมของเรากลายเป็น MIDI คีย์บอร์ดแล้วก็สามารถกดตรงแถวๆตัว Q ตัว E อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยลองเล่นดูนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะกดเนี่ยเราก็ต้องมากดตรงนี้ก่อนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมเราก็สามารถลองเสียงได้โดยวิธีนี้ผมจะกดออกเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมาคลิกขวาแล้วก็เป็นโนโรเหมือนเดิมครับคราวนี้วิธีการเขียนเบสเนี่ยผมจะออกตัวนี้ก่อนนะครับผมจะไปที่แพทเทิร์น2ดับเบิลคลิก2ทีเพื่อเปิดเป็นโนโรเข้ามาแล้วก็ Copy มาครับผมจะเอามาวางในเบสนะครับไปที่แพทเทิร์น3นะคลิกขวาเป็นโนโรแล้วก็ใส่โน้ตเป็นโน้ตเดียวกันนะครับผมก็จะเอาโน้ตต่ำที่สุดของเขาเสร็จแล้วครับไปที่แพทเทิร์นนะครับผมเราต้องการจะเล่นแพทเทิร์นที่3ลองดูผมจะใส่เข้าไปเติมหน่อยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมาที่หน้าหลักของเราใส่เข้าไปแพทเทิร์น
เรียงกันแล้วก็ไปที่ Song Mode ลองเล่นดูก็นี่ก็เป็นหน้าหลักๆใน FL Studio วันนี้เป็นวันแรกนะครับผมก็ยังไม่เข้าถึงเรื่องพวก Mixer พวกอะไรพวกนี้แต่ว่าก็จะโชว์ให้ดูว่าหลักๆมันก็คือมีแค่นี้เองนะครับมันก็คือการเอาแพทเทิร์นมาเรียงกันแพทเทิร์น1 2 3แต่ละเขียงของเราก็มีวัตถุดิบต่างกันไปนะครับแล้วแต่เลยบางคนอาจจะเอากลองมาอยู่ที่แพทเทิร์น3ก็ได้นะครับโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนสำหรับวันแรกนะครับใครมีคำถามอะไรก็ลีฟเข้ามาในคอมเมนต์เซกชันนะครับแล้วครั้งหน้าจะมาสอนอะไรก็ติดตามชมกันนะครับขอบคุณที่สนับสนุนบูควินซี่นะครับแล้วผมจะทำคอนเทนต์ดีๆมาให้ชมกันเป็นประโยชน์กับทุกคนขอบคุณครับ